สวัสดีครับด้านบนที่เห็นนี่เป็น Air Mitsubishi Xpander ตรงเพดานนะครับปกติแล้วข้างบนเนี่ยมันมีคอยเย็นนะแล้วคอยเย็นมันเลอะง่ายนะครับอย่างที่เห็นปกติแล้วเวลาที่เราใช้รถเป็นนานๆมันก็จะเลอะมันก็จะมีกลิ่นนะถ้าเกิดว่าเข้าร้านเนี่ยต้องทิ้งรถไว้2วันนะครับแล้วก็ค่อนข้างแพงด้วยผมก็เลยจัดการล้างเองซะเลยนะครับในการล้างเองก็ง่ายๆเราล้างแบบแอร์บ้านได้เลยถ้าเกิดสังเกตดีๆคุณก็จะสามารถส่องเข้าไปแล้วเห็นคอยเย็นแล้วก็พัดลมอีกด้านหนึ่ง ผมก็ซื้อน้ำยาล้างคอยของแอร์บ้านนะครับแบบนี้เลยมาล้างก็ฉีดเข้าไปตามบริเวณคอยครับเขย่าก่อนฉีดนะแล้วก็เอาหลอดแหย่เข้าไปฉีดให้ทั่วครับทิ้งไว้สักพักเดียวเขาก็จะกัดคราบสกปรกแล้วก็ละลายพร้อมกับหยดลงไปด้านล่างเหมือนน้ำแอร์หยดปกตินะครับนี่คือหลักการของน้ำยาล้างคอยเย็นตัวนี้นะครับคุณสามารถทำเองได้เลยระหว่างนี้ก็เปิดกระจกแล้วก็ทิ้งรถเอาไว้ในที่โล่งนะครับแล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาเปิดแอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับระหว่างนี้คุณสามารถเปิดแอร์ด้านหน้าได้นะครับแต่ว่าแอร์ด้านบนเนี่ยปิดไว้ก่อนเนื่องจากว่าเวลาที่เราฉีดน้ำยาล้างคอยเข้าไปเดี๋ยวพัดลมดูดเป่าออกแล้วมันเลอะนะครับระหว่างนี้ก็ฉีดเข้าไปให้ทั่วนะแหย่เข้าไปแล้วก็ฉีดเบาๆนะครับฉีดให้น้ำยาไปทุกส่วนของคอยเย็นด้านในคอยเย็นจะอยู่ด้านหน้านะครับฉีดแล้วแหย่เข้าไปช้าๆอย่าลืมเขย่าเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่าถ้าไม่เขย่าเนี่ยมันจะเป็นน้ำแต่ถ้าเกิดว่าเขย่ามันจะเป็นฟองดีกว่านะครับแล้วมันก็จะทำความสะอาดได้ง่ายกว่านะครับฉีดไปเรื่อยๆฉีดทุกช่องนะครับแล้วก็ส่องดูด้านในเพื่อที่จะให้น้ำยาล้างคอมันไปทั่วๆแล้วก็สามารถที่จะครอบคลุมทั่วบริเวณที่เป็นคอยเย็นเป็นซี่ๆนะครับพยายามอย่าให้เลอะด้านนอกนะจริงๆด้านนอกก็เอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดออกนะครับสามารถทำแบบนี้ได้เรื่อยๆส่วนด้านหลังให้คุณแกะออกแบบที่ผมทำนะครับ ในการแกะก็สามารถทำได้ง่ายมากแต่ละช่องเนี่ยให้คุณหาไขควงหรือพลาสติกแหลมๆบางๆนะครับมาแซะด้านขวาสังเกตดูเราถอดด้านขวาออกได้ง่ายๆเขาจะเป็นสลักล็อกแบบนี้นะครับเขาทำมาเพื่อที่ให้งัดอยู่แล้วหาพลาสติกแข็งมางัดได้เลยนะครับลองเป็นรอยนะดันไปทางด้านซ้ายแล้วก็งัดทางด้านขวาออกมาตรงนี้มันจะหลุดออกมาเพราะว่ามันเป็นเดือยเฉยๆนะครับก็สามารถงัดออกได้ทุกช่องนะ น่าจะเป็นการออกแบบนะครับหลายๆคนไม่กล้างัดก็บางทีมันงัดง่ายมากมองตามที่ผมทำออกมาให้เห็นในคลิปนี้ก็สามารถทำเองได้ทุกคนพอแกะออกมาแล้วก็วางไว้แบบนี้ง่ายๆเลยครับหรือว่าจะเอาไปล้างน้ำทำความสะอาดก็ได้นะบริเวณนี้เป็นพลาสติกนะครับจากนั้นด้านบนผมขออนุญาตส่องไฟนิดนึงเราจะเห็นด้านในเป็นคราบนะครับก่อนหน้าที่ผมฉีดเนี่ยคราบสกปรกค่อนข้างเยอะแล้วก็ดำนะครับมันถอดไม่ได้ เราจะต้องฉีดน้ำยาล้างคอยนี่แหละไปล้างพัดลมด้วยนะครับอย่างที่เห็นตอนนี้ก็ฉีดทิ้งเอาไว้สักพักละคราบสกปรกถูกกัดไปหมดแล้วเหลือแค่ฟองแล้วก็ความดำสดของพัดลมโบเวอร์นะครับก็ทำได้แค่นี้คิดว่าน่าจะพอแล้วนะปกติล้างแอร์บ้านก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมว่าควรจะฉีดน้ำด้วยถ้าคุณมีปั๊มฉีดน้ำก็แนะนำให้เอามาฉีดและทำความสะอาดเหมือนแอร์บ้านเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวรอบถัดไปที่ผมล้างเนี่ยผมจะฉีดเอาน้ำมาฉีดต่อจากน้ำยาล้างคอยเย็นนะครับฉีดแบบนี้แล้วล้างด้วยน้ำคิดว่าน่าจะสะอาดหลังจากนี้ก็พอน้ำยาหยดเกือบหมดแล้วเราก็เปิดพัดลมครับเปิดพัดลมเพื่อที่จะให้ไล่คราบไล่ลมนะครับ เดี๋ยวเขาจะควบแน่นเป็นหยดน้ำแล้วก็หยดลงไปด้านล่างเหมือนแอร์ปกติเองนะครับนี่คือหลักการคิดว่าทุกคนน่าจะทำเองได้นะครับสามารถซื้อน้ำยาล้างคอยตามลิงก์ใต้คลิปที่ผมใส่ไว้ให้น้ำยาล้างคอยไม่แพงนะครับขวดหนึ่งก็ประมาณ200เศษประหยัดเงินไปได้เยอะมากเมื่อเทียบกับการเข้าร้านนะครับ